สวัสดีครับคลิปนี้เอาหลอดไฟในรถยนต์มาแชร์เป็นข้อมูลเอาไว้ให้ชมนะครับหลายท่านถ้าเกิดว่ากำลังมองหาหลอดไฟที่จะมาแทนหลอดเดิมในรถยนต์เพื่อที่จะประหยัดพลังงานนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอามาแชร์แบบเล่าไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมก็จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับผมซื้อมาเพื่อที่จะเปลี่ยนก็จะมีหลอดหลายประเภทนะถ้าเป็นแบบนี้คือเขาเรียกว่าหลอด T10 นะครับ T10 ก็จะเป็นขาแบบนี้หลายๆท่านถ้าเป็นคนที่ซ่อมรถหรือว่าเปลี่ยนหลอดไฟมาเองก็น่าจะพอมีข้อมูลพอจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับก็เป็นการเล่าให้มือใหม่ฟังก็แล้วกันส่วนใหญ่หลอดไฟเพดานหรือหลอดไฟที่กำลังวัตต์ไม่สูงหลอดไฟเลี้ยวบางรุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ T10 นะหลอดไฟจะเป็นหลอดไส้แบบนี้นะครับหลอดทังสเตนกินไฟเยอะนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ว่าเป็นหลอด5วัตต์นะ12โวลต์5วัตต์ผมไม่ได้จะว่าเห็นไหม12โวลต์5วัตต์ซึ่ง5วัตต์เนี่ยก็ถ้าหลายหลอดมันก็จะกินไฟเยอะหน่อยปกติฟิลในรถยนต์มันมี5แอมป์ 7.5 แอมป์ 10 แอมป์ 15 แอมป์นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบให้ประหยัดไฟส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเป็น LED หมดเลยทั้งหลอดไฟเพดานหลอดไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็หลอดไฟอ่านหนังสือรวมถึงหลอดไฟประตูถ้ามีแล้วแต่รุ่นรถนะครับเนี่ยผมถอดมาหมดเลยตัวนี้เป็นหลอดไฟที่ประตูนะครับปกติเป็นหลอดไส้ผมก็ถอดออกมาแล้วเอา LED ชนิด T10 ขาแบบเนี้ยมาเปลี่ยนตรงเนี้ย T10 นะครับตัวนี้ก็ T10 ตัวนี้ก็จะมี T10 ที่ซื้อมาใหม่บางรุ่นก็จะมีถูกใจไม่ถูกใจซื้อมาเยอะมากอย่างตรงเนี้ย T10 นะครับก็ไม่ใช้ก็มีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเผื่อหลายๆท่านกำลังดูอยู่จะซื้อรุ่นไหนดีจะได้เลือกถูกเลยนะครับเป็นข้อมูลเอาไว้ให้นะตัวทางซ้ายไล่ไปเรื่อยๆตัวนี้เป็นหลอดไฟที่มากับรถยนต์นะครับหลอดศูนย์นะหลอดไส้หมดเลย5วัตต์เกือบหมดเลยถ้าเกิดเป็นแบบนี้จะเป็นหลอดไฟเพดานนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็น12โวลต์8วัตต์หลอดไฟความกว้าง 3.1 เซนก็คือ31มิลลิเมตรต้องดูรุ่นรถเวลาคุณจะซื้อคุณจะต้องถอดมาดูก่อนที่จะสั่งนะครับจะมีหลายขนาดเอาเวอร์เนียร์หรือไม้บรรทัดมาวัดคร่าวๆส่วนใหญ่ก็จะมีไซส์มาตรฐานก็คือ31มิลลิเมตรนะครับที่ใช้กันส่วนใหญ่ก็จะมี T10 นี่แหละครับตรงที่ผมชี้อยู่นะครับแล้วก็หลอดไฟเพดานผมซื้อหลอดไฟเพดานมาก็ค่อนข้างเยอะนะบางทีมันก็จ้าไปบางทีมันก็แสงไม่ตรงบ้างแสงมันแสบตาบ้างตัวนี้เท่ากันไซส์31มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ขนาด31มิลลิเมตรซื้อมาก็ยังไม่ถูกใจบางทีก็ไม่ใช้เพราะว่าหลอดนึงไม่แพงนะครับหลอดนึงอยู่ที่15 บาทถึง35 บาทนะครับบางทีซื้อมาก็ลองแล้วเก็บเอาไว้นะครับเผื่อสำรองบางทีไฟอ่านหนังสือมันก็ต้องไม่สว่างเกินไปบางทีแสบตาบางทีก็แสงมันแยงตาก็มีแล้วแต่การออกแบบนะสังเกตดูจำนวน LED แล้วก็สีจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ขนาดยาวเท่ากันเลยก็คือ31มิลลิเมตรนะครับก็เล่าให้ฟังไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับจากทางซ้ายนะผมก็ซื้อมาหลายรุ่นหลายล็อตนะครับคลิปนี้เอาข้อมูลมาแชร์ไว้ให้เต็มๆลองฟังดูนะครับถัดมาตัวนี้เป็น LED T10 ซื้อมานานมากเก่าเก็บด้วยนะครับจุดที่แตกต่างมันมีหลายล็อตนะถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเป็นมือใหม่หรือว่าซื้อมาไม่มากพอแล้วไม่เยอะพอมันก็จะเปรียบเทียบแล้วไม่เห็นความต่างนะผมก็เลยถือโอกาสเอามาแชร์ซะเลยนะครับผมสั่งมาหลายล็อตพอลองใส่ดูมันไม่ถูกใจนะครับมาดูกันว่าต่างกันตรงไหนสังเกตตรงนี้รุ่นที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นสีขาวตัวนี้แต่สีขาวมันก็ต่างกันอีกนะมาดูกันความแตกต่างอยู่ตรงไหนนะครับสังเกตตรงนี้คือรุ่นเดียวกันสังเกตที่หลอดไฟสีเหลืองนะครับตัวสีเหลืองมันจะมีคาดสีขาวอยู่นิดเดียวนะครับหมายถึงว่าขาวขุ่นนะมันจะเป็นใสซะเยอะนะครับตัวที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้สังเกตดูล็อตที่เป็นสีเหลืองอ่อนขุ่นๆทั้งหมดนะครับทางขวานะมันจะให้สีธรรมชาติสีขาวไม่ใช่ขาวนวลถ้าขาวนวลเนี่ยมันจะออกเป็นขาวออกคลามๆนิดนึงนะครับออกเย็นๆผมไม่ค่อยชอบผมชอบขาวเดย์ไลท์ขาวสว่างนะฉะนั้นทางขวาเนี่ยถูกใจผมนะครับทางซ้ายหลายๆคนอาจจะชอบแต่พอเทียบกันทางขวาสวยกว่า
ดูสว่างสบายตากว่านะครับถ้าจะเลือกเนี่ยเลือกทางขวาเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับทางขวาอย่างเดียวเลยตัวนี้ผมจับประเด็นของผมเองอยู่ที่ทางขวานี่แหละทางซ้ายผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้ใช้สักอันเลยผมรู้สึกว่าแสงมันไม่ค่อยถูกใจมันออกจะเป็นขาวๆนวลๆนะครับชุดนี้ซื้อมานานแล้วตรงนี้ผมก็มีหลายหลอดเหมือนกันนะครับผมจะลองทดสอบหลอดไฟ LED T10 ตัวที่เป็นสีเหลืองขุ่นให้ชมนะครับแสงที่เห็นจะเป็นหลอดสีเหลืองขุ่นนะครับตัวนี้จะออกขาวๆนะขาวๆกำลังพอดีนะครับส่วนอีกหลอดหนึ่งตรงนี้จะเป็นสีขาวออกนวลๆสังเกตดูจะต่างกันนิดหน่อยนะครับในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าพอเราเทียบกันตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะมันจะมีความต่างกันนิดนึงทางขวามันจะออกเหลืองๆนิดหน่อยแต่ทางซ้ายมันจะออกขาวนวลนะครับซึ่งผมจะชอบตัวที่เป็นทางขวามากกว่าให้แสงสบายตามากกว่านะครับสาเหตุที่ผมต้องการที่จะเปลี่ยนจากหลอดไส้มาเป็นหลอด LED นะครับก็คือเรื่องการประหยัดพลังงานผมจะทดสอบว่าหลอดไฟที่เป็นหลอดไส้เดิมกินไฟเท่าไหร่ปกติเขาบอกว่า5วัตต์นะผมไม่แน่ใจว่าเครื่องเนี่ยเขาจะวัดได้เท่าไหร่นะตัวนี้เป็นหลอดไส้นะครับหลอดที่มากับรถเลยนะเนี่ยครับสว่างเท่านี้แล้วกินไฟประมาณ 4.4 วัตต์สังเกตดูนะครับนี่นะ 4.4 วัตต์ก็เกือบ5วัตต์เลยนะแล้วผมเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะตัวนี้ LED T10 ที่ผมชอบใช้เลยสีเหลืองขุ่นนะครับลองดูว่ากำลังไฟเท่าไหร่เห็นไหมครับกำลังไฟที่ใช้ไม่ถึง1วัตต์เลย 0.0 นี่คืออาจจะดีเทคไม่ได้เพราะว่าเครื่องนี้มันละเอียดไม่พอนะครับไม่ถึง1วัตต์ได้ซ้ำนะก็เลยกลายเป็นว่าหลอดไฟในรถยนต์ส่วนใหญ่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหลอด LED T10 บ้างหรือว่าหลอดไฟเพดานขนาด31มิลลิเมตรบ้างนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับเนี่ย 4.5 วัตต์ 4.4 4.5 วัตต์นะนี่คือหลอดติดรถยนต์มานะครับลองคิดดูถ้าเปิดไฟเพดานหรือเปิดประตูหลายๆบานพร้อมกันเนี่ยมันกินไฟเยอะนะครับหรือเปิดไฟเพดานทิ้งเอาไว้เนี่ยก็ประมาณ5วัตต์ทั้งคืนทั้งวันมีโอกาสแบตเตอรี่หมดแน่นอนนะครับพอเราเปลี่ยนเป็นตัวที่เป็น LED แล้วเนี่ยถือว่าดีมากๆกินแค่1วัตต์ตีซะง่ายๆ1วัตต์หรือน้อยกว่านะครับฉะนั้นผลคูณมันประหยัดไฟกว่าแน่นอนนะครับตรงนี้เป็น LED T10 อีกแบบหนึ่งโอ้นี่สว่างมากๆเลยนะครับแบบนี้นะสว่างทั้ง2ด้านนี้ก็มีนะครับแสงมันสว่างจ้าเลยสุดๆผมเอาใส่ในรถยนต์ไม่ได้ใส่เพดานไม่ได้มันสว่างมากใส่ป้ายทะเบียนมันก็สว่างเกินแล้วก็ใส่ประตูก็ไม่ได้ก็เลยถือว่าเอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นยังไม่ได้ใช้นะรุ่นนี้หน้าตาเป็นแบบนี้คือสว่างสุดละในนี้นะครับถัดมาเป็น LED อีกแบบหนึ่งตัวนี้เป็น LED T10 นะถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยแสงมันจะออกด้านหน้าอย่างเดียวมันจะพุ่งไปแบบนี้นะครับตัวเนี้ยแสงมันออกรอบด้านนะครับตัวนี้คือสุดๆแล้วผมชอบตัวนี้มากๆตัวนี้คือแสงรอบด้านหน้าตัดก็ได้แล้วก็4ด้านก็ได้แสงมันดูครบแล้วไม่สว่างเกินไปดูพอดีมากเลยแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะดูก้องแก๊งนะแต่ใช้ดีมากนะครับส่วนตัวนี้แสงจะออกด้านนี้สว่างยังไม่เท่าไหร่เท่าที่ผมสั่งมาเนี่ยผมก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงตัวนี้มี2สีนะมีสีออกเหลืองแล้วก็สีขาวจริงๆเขามีขายในร้านเยอะมากแต่ผมสั่งมาแค่2สีเพราะว่าผมไม่ได้ชอบสีฟ้าสีชมพูอะไรพวกนี้ไม่เอานะครับแต่ยังไม่ถูกใจอยู่ดีตัวนี้เนี่ยลองสังเกตดูพอใช้งานแสงมันจะออกด้านนี้ด้านเดียวแสงมันจะพุ่งด้านข้างมันไม่มีนะครับพอเราใส่ส่วนที่มันเป็นการวางในแนวนอนเนี่ยอย่างเช่น2ป้ายทะเบียนเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แสงยังไม่ถูกใจยังไม่มากพอนะครับก็เลยซื้อมาเยอะมากตอนแรกกะว่าจะใช้รุ่นเนี่ยเยอะๆแต่กลายเป็นว่าไม่ถูกใจก็เลยอยู่ในถุงแบบนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับแอบมีนิดนึงแทรกมาด้วยตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นยางเป็นรุ่นพิเศษไฟกระพริบผมสั่งมาดูแต่ก็ยังไม่ได้ใช้นะเป็นไฟแฟลชนะครับเพราะว่ามันนิ่มๆยุ่นๆแล้วก็หาที่ใช้ไม่ได้อันนี้ก็เลยใส่ถุงไว้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นล็อตร้านเดียวกันกับตัวสีขาวสังเกตดูสีเหลืองเต็มนะครับผมซื้อมาเป็นอะไหล่ไว้เยอะเลยล็อตเนี่ยซื้อมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับส่วน
ตัวนี้ก็ซื้อมาล่าสุดแต่เป็นร้านเดียวกันกับรถเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมติ๊กถูกสีเขียวคือชอบมากนะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นอะไหล่นะเดี๋ยวจะเอาไว้ในรถนะตัวนี้ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหาหลอดไฟที่เอามาใส่หลอดไฟเพดานไฟอ่านหนังสือก็รุ่นนี้เลยไฟเลี้ยวก็ได้ไฟประตูก็ได้นะครับหลอดไฟให้คุณแกะดูก่อนไม่แกะจะไม่รู้เลยว่ารถยนต์ของคุณในแต่ละจุดเนี่ยใช้หลอดชนิดไหนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหลอด T10 นะเท่าที่เห็นตรงนี้แต่มีบางรุ่นที่เป็นหลอดลักษณะแนวนอนแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ละจุดเลยแล้วก็ตัวนี้เป็น LED T10 อีกแบบหนึ่งรุ่นคล้ายกันกับตัวนี้นะครับสังเกตดูจะคล้ายๆกันแต่คนละร้านจุดหนึ่งที่ผมจับสังเกตได้ลองดูขานะถ้าคุณกำลังมองหาหลอดไฟ LED T10 ชนิดที่เป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับหลอดตาแมวแบบเนี้ยแนะนำให้คุณซื้อรุ่นขายาวมันก็จะดูยากว่าร้านไหนเดี๋ยวผมใส่รุ่นขายาวไว้ให้เพราะรุ่นขายาวเนี่ยแสงสว่างดีกว่าแสงสดและแสงเยอะกว่ารู้สึกว่าแสงออกหน้าตัดดีกว่านี่ความรู้สึกส่วนตัวนะผมก็จะมีลิงก์ของ2ร้านที่เป็นสีเหลืองขุ่นแบบนี้แล้วก็ร้านหลอดตัวนี้ที่เป็นขายาวนะครับผมรู้สึกว่าขายาวออกแบบมาได้ดีมากอย่างเช่นตัวเนี้ยผมมีรุ่นขายาวอยู่ประมาณ5-6 หลอดนะครับก็ซื้อมาแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าตัวเนี้ยเหมาะกับแนวหน้าตัดนะพอเอาวางแนวนอนเนี่ยแสงมันไม่เยอะพอนะครับถ้าคุณเอาไว้บนไฟเพดานคิดว่าโอเคเพราะมันส่งลงมาด้านล่างนะครับก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับส่วนอื่นๆพวกเนี้ยก็จะเป็นหลอดไฟเพดานขนาด31มิลลิเมตรมีหลายแบบมากนะครับคุณลองดูได้เลยซึ่งมันจะร้อนมากร้อนน้อยต่างกันสังเกตดูด้านหลังที่เขาใส่ฮีทซิงค์มาเนี่ยคือมันร้อนมากนะครับส่วนใหญ่ร้อนหมดนะก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น LED T10 ถ้าคุณต้องการแสงสว่างเต็มจากเพดานคือถ้าเป็นหลอดไฟเพดานนะ LED T10 รุ่นนี้คือสุดๆเลยแสงสว่างสาดลงมาด้านล่างอย่างเดียวเลยถ้าเป็นตัวนี้มันเป็นด้านข้างลงมาด้านล่างแค่1นะครับถ้าเสียบไฟเพดานแล้วต้องการสว่างสุดๆในห้องถึงขนาดสว่างแบบเต็มโล่งเลยเนี่ยตัวนี้ดีสุดนะครับเสียบใช้งานได้ดีเพราะว่าตรงนี้ไม่หนาเกินไปใช้งานได้ดีมากแต่ผมรู้สึกว่ามันสว่างจ้าเกินไปก็เลยถอดออกนะถือว่าโอเคมากๆทั้งหมดนี่คือหลอดไฟของรถยนต์นะครับจะมี2ชนิดเท่านั้นเองก็คือมี T10 จะเป็นขาแบบนี้ขาเสียบเข้าไปมีบวกกับลบนะครับ LED ถ้าเกิดว่าเสียบไปแล้วไม่ติดให้สลับขั้วสลับไปสลับมาได้ไม่เป็นไรสลับด้านแค่นี้นะครับส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้เอาไอเดียมาแชร์ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่กำลังมองหาหลอดไฟในรถยนต์ก็จะมี2ชนิดมี LED T10 แล้วก็มีหลอดขนาดแนวนอนขนาด31มิลแล้วก็ใหญ่กว่านี้แล้วแต่รุ่นนะครับสำหรับผมเนี่ยเห็นซื้อมาเยอะๆแบบนี้ผมก็ใช้อยู่แค่2รุ่นนะครับรุ่นหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นตำแหน่งที่เป็นหลอดไฟแนวนอนสาดลงมาด้านล่างเช่นไฟ2ท้ายบริเวณที่เป็นเก็บของก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะครับต้องการแสงสว่างเยอะๆก็จะเอาขนาด31เป็น LED มาใช้งานนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นหลอด T10 ผมก็ใช้รุ่นนี้รู้สึกว่าสว่างพอดีนะครับส่วนอื่นๆเช่นตำแหน่งส่องป้ายทะเบียนอะไรพวกนี้ก็อยากสว่างก็เปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นก็ได้ตามที่ผมแนะนำไปนะครับถ้าใดที่มีคำถามหรืออยากแชร์ข้อมูลก็คอมเมนต์เอาไว้ผมจะรีบมาตอบให้เท่าที่ผมใช้งานทดสอบมาก็ประมาณนี้นะครับมีถูกใจอยู่เท่านี้เองจากเยอะๆนะจริงๆในตลาดเขามีอีกหลายรุ่นแต่ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นแนวนอนซะส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนที่เป็น LED T10 เนี่ยผมคิดว่าผมซื้อมาน่าจะเกือบทุกแบบแล้วนะครับนอกจากจะเป็นสีอื่นนะก็เอาข้อมูลมาฝากให้ชมประมาณนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านใดที่มีคำถามหรืออยากแชร์ข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยผมจะรีบมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ